นะครับเป็นไฟเลยนะครับเริ่มน้ำจะเริ่มขึ้นตัวม่วงๆเลยนะครับนี่นะครับสะพานน้ำเหนืองตีก้นตกแรงอย่างต่อเนื่องประมาณวัน2 วันนะครับ1 บาทต้มสภาพอยู่แบบนี้ครับน้ำเริ่มล้นเลยครับเริ่มล้นแล้วเริ่มล้นขึ้นถนนเลยตอนนี้น้ำจะกล้วยเล็กๆตรงนี้ก็ลักตลักเลยนะครับ